กลัวติดตมตอนไปต่างประเทศทำไงดีตมเขาถามอะไรบ้างเหรอสำหรับเพื่อนๆที่มองหาข้อมูลเกี่ยวกับการขอวีซ่าสามารถดูได้ใน gonoguide.com/visa ตามหน้าจอหรือลิงก์ใต้วิดีโอนะครับสำหรับข้อมูลที่พูดในวิดีโอนี้พวกเราก็มีสรุปไว้ในหน้าเว็บของเราแล้วนะครับก็ดูได้ตามหน้าจอหรือดูลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยก็คือมาทบทวนกันทีหลังได้นี่เลยในหน้านี้เราก็มีเลื่อนมาตรงคำว่าสารบัญนี่สงสัยหัวข้อไหนก็จิ้มไปปุ๊บมันก็จะเด้งไปที่หัวข้อนั้นเลยทีนี้ตมเนี่ยก็ย่อมาจากตำรวจตรวจคนเข้าเมืองใช่ไหมนั้นภาษาไทยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเรียกว่า immigration officer หรือถ้าเกิดว่าเวลาเราลงเครื่องที่สนามบินหรือเราต้องผ่านด่านทางบกเนี่ยก็จะเขียนว่า passport control นั่นแหละลงเครื่องมาปุ๊บเจอคำว่า passport control ไปทางนี้นั่นแหละด่านสยองขวัญสำหรับมือใหม่เลยหมายถึงว่าถ้าเรากลัวนะแต่วิดีโอนี้อาจจะช่วยเพื่อนๆที่กังวลได้นะว่าเขาถามอะไรบ้างเหรอเราจะได้เตรียมตัวกันไว้ล่วงหน้าไงแล้วก็ลดความกังวลไปได้เยอะเลยเพราะว่าเราก็มักจะโดนไซโคกันอยู่ตลอดเวลาจากคนรอบข้างหรือจากโซเชียลต่างๆนะว่ามีคนที่ไปต่างประเทศนะประเทศนี้คนไทยไปแล้วติดตม.ถูกส่งเข้าห้องเย็นถูกส่งกลับอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่ากลัวอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าฉะนั้นหัวข้อนี้ก็จะบอกเลยคำถามที่ตม.มักถามเราควรจะตอบยังไงเอกสารอะไรที่เราควรเตรียมแล้วก็ทัศนคติในการตอบคำถามฉะนั้นถ้าเข้าใจหลักการตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะถูกส่งเข้าห้องเย็นหรือจะถูกส่งกลับนะทีนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยก็ได้ว่าทำไมถ้าเป็นประเทศที่เราต้องขอวีซ่าเนี่ยเราก็ได้วีซ่าก็คือเขาก็ให้สิทธิ์ในการเข้าประเทศเขามาแล้วนี่หรือถ้าเป็นประเทศที่เขาให้เราฟรีวีซ่าก็คือเข้าได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าเลยเนี่ยก็คือเราเหมือนได้สิทธินั้นเราก็น่าจะพิเศษหน่อยไม่ใช่หรือทำไมเขาจะต้องมาถามอะไรจับผิดเราหรือว่าอาจจะส่งเรากลับประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาต้องทำแบบนั้นก็คือหน้าที่ของตมเนี่ยเขาก็คือเป็นหน้าที่ของการคัดกรองคนที่จะเข้าประเทศก็คือเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับคนในประเทศของเขาฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเขานั่นแหละที่จะต้องคอยจับผิดบางคนที่จะเข้าประเทศนะแต่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าบางประเทศเนี่ยคนเข้าประเทศเยอะมากคือลงเครื่องมาปุ๊บก็คือเดินมาตามทางปุ๊บเจอป้าย Passport Control ปุ๊บมาเจอตมเนี่ยคนมันเยอะมากฉะนั้นเขาไม่มีทางเลยที่จะมาถามได้ทุกคนบางครั้งเขาอาจจะสุ่มบางคนที่อาจจะดูน่าสงสัยหน่อยหรือบางทีเขาก็ถามเป็นพิธีเพื่อทดสอบเราถ้าเราตอบได้ก็จบบางทีถามแค่คำถามเดียวเราตอบได้ปุ๊บจบเลยโอเคสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ปั๊มพาสปอร์ตให้เราเข้าไปเลยฉะนั้นก็คือเพียงแค่เราตอบคำถามเขาได้มันก็คือจบแล้วอะนะทีนี้ตมเนี่ยก็จะมีทั้งทางบกนะถ้าเราไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วเราไปทางบกขับรถเข้ามาเลเซียคือยังจำกันได้ใช่ไหมประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆเนี่ยเราเรียกว่า AEC ใช่ไหมสามารถเข้าสู่กันได้อย่างอิสระใช่ไหมทั้งทางบกทั้งทางอากาศนั่นแหละตมทางบกก็มีแต่โดยมากแล้วเรามักจะกังวลกับตมทางอากาศมากกว่าก็คือตมที่สนามบินเวลาเราลงเครื่องซึ่งตมจะมีทั้งตอนที่เปลี่ยนเครื่องแล้วก็ตอนที่เข้าประเทศด้วยส่วนใหญ่อะถ้าตอนเปลี่ยนเครื่องคือ transit เนี่ยมันก็ไม่ได้ต้องผ่านตมหรอกแต่ว่าบางประเทศอาจจะต้องผ่านอย่างเช่นที่จีนเป็นต้นโอ้สายการบินจีนนี่ถูกๆทั้งนั้นเลยแต่ว่ามีต้องผ่านตมที่สนามบินจีนด้วยแล้วก็ตมอีกอันนึงก็คือตอนเข้าประเทศใช่ไหมซึ่งบางคนก็อาจจะไม่เจอถามอะไรเลยแต่บางคนเขาก็อาจจะมีถามบ้างฉะนั้นส่วนใหญ่ไม่ได้ถามแต่ว่าเราก็ต้องเผื่อไว้เผื่อถ้าเกิดเขาถามเราก็จะได้ตอบได้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามาด้วยจุดประสงค์ที่บริสุทธิ์ใจถ้าขอวีซ่าอะไรมาท่องเที่ยวหรือขอวีซ่าเยี่ยมเยียนหรืออื่นๆแล้วเรามาตรงตามจุดประสงค์ก็ไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นเลยก็คือเราจำไว้ว่าต้องซื่อสัตย์พูดความจริงก็จะทำให้เรามั่นใจและก็ผ่านไปได้ด้วยดีถ้าบางคนคิดจะโกหกแม้กระทั่งเป็นการโกหกที่เราคิดว่าเพื่อให้แค่มันผ่านๆไปเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาถูกฝึกมาให้จับโกหกได้ฉะนั้นเขาก็จะถามเราไปอีกจนกระทั่งจนมุมได้เลยครับก็คือให้เข้าใจว่าส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนี่ยเพราะว่าตอบไม่ได้นั่นแหละหรือตอบแล้วมีพิรุธแล้วก็มาด้วยจุดประสงค์แอบแฝงฉะนั้นคนมาถูกต้องไม่ต้องไปกลัวหรอกโอเคมาถึงช่วงสำคัญกันแล้วคำถามที่ตมมักจะถามเรานะมีอยู่ไม่กี่คำถามหรอกเป็นคำถามเริ่มต้นนะ Where have you flown from คือคุณบินมาจากไหนหรืออาจจะ fly from หรืออาจจะ come from อะไรก็ว่ากันไปบินมาจากประเทศอะไรถ้าเรามีต่อเครื่องมาก็คือประเทศที่เราต่อเครื่องมานั่นแหละเพราะว่ามันมีอยู่ใน boarding pass ใช่ไหม
แต่เราก็บอกให้หมดเลยก็ได้เริ่มต้นสตาร์ทไหนสมมุติเริ่มต้นจากไทยก็ไทยcome from Thailand แล้วก็ transit ที่เมืองนี้ประเทศนี้อย่างเช่นไปยุโรปต่อเครื่องที่อิสตันบูลตุรกีก็ come from Thailand and transit อิสตันบูลเทอร์กีต่อมา where are you staying คุณพักที่ไหนซึ่งบางคนถ้ามาท่องเที่ยวอาจจะพักแบบหลายเมืองเลยก็เป็นไปได้ก็เอาเมืองแรกนั่นแหละถ้ามีอีกก็เอาเมืองที่2ก็แค่นั้นแหละคงไม่ต้องบอกหมดหรอกมั้งมันเยอะที่แต่ถ้าเกิดว่าไปพักที่บ้านญาติบ้านแฟนหรืออื่นๆบางคนค้างบนเรือหรืออะไรเงี้ยก็บอกเขาไปคำถามที่3นี้น่าจะบ่อยที่สุดนะ What is the purpose of your visit ก็เอาง่ายๆเลยมาทำอะไรที่นี่ก็ถ้ามาเที่ยวก็บอกมาเที่ยวทัวริซึมส่วนใหญ่จะเป็นทัวริสต์มากกว่านะทัวริซึมบางทีเขาก็ฟังผิดคือไม่ใช่ตม.ทุกประเทศเขาจะเก่งภาษาอังกฤษนะเราก็ต้องเป็นแบบคำสั้นๆง่ายๆนั่นแหละที่สำคัญเลยนะถ้าเกิดเราฟังเขาไม่รู้เรื่องเพราะบางทีเขาก็อย่างที่บอกภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ของเขาฉะนั้นเขาพูดแล้วอาจจะเป็นสำเนียงของภาษาเขาเองใช่ไหมเหมือนเราก็ยังพูดอังกฤษสำเนียงไทยเลยถูกไหม ไม่ได้พูดเหมือนเจ้าของภาษาฉะนั้นบางทีเราฟังไม่ทันฟังไม่รู้เรื่องอะไรก็เราก็สามารถบอกได้ว่า again please say again please ให้เขาพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะบางทีมัวแต่ตกใจแบบว่าแล้วตอบมั่วๆทั้งที่ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยมันอะไรมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการน่าสงสัยไงฉะนั้นถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ให้เขาพูดซ้ำเลยหรือถ้ามาเยี่ยมเยียนก็visit my boyfriend girlfriend visit my family แล้วก็มีหลักฐานไงจดหมายเชิญหรือว่าเบอร์โทรของคนที่อยู่ในนั้นเลยบางทีเขาอาจจะโทรไปหาคนนั้นหมายถึงคนที่เชิญเราก็ได้หรือบอกเลยว่าตอนนี้แฟนรอรับอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยที่สนามบินนั่นแหละแล้วก็รออยู่เนี่ยผ่านตม.ไปก็เจอแล้วซึ่งอาจจะถูกถามต่อก็ได้ว่าแฟนทำอาชีพอะไรเพื่อเช็คว่ารู้จักกันจริงไหมคือคนที่มักจะถูกถามเนี่ยก็คือคนที่มาเป็นครั้งแรกๆใช่ไหมแต่ก็ประมาทไม่ได้บางคนก็หลายรอบแล้วเขาก็ถามเป็นพิธีไงตอบได้คำเดียวก็จบแล้วแต่คนที่มาครั้งแรกๆอาจจะถามมากขึ้นนิดนึงต่อมา how long will you be staying here คุณจะมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนมาอยู่กี่วันซึ่งอันนี้บางทีก็ไม่จำเป็นต้องตอบเพราะว่าหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องพูดเพราะว่าเราสามารถยื่นแผนการเดินทางให้เขาดูได้เลยหมายถึงกรณีคนมาท่องเที่ยวนะไม่จำเป็นต้องละเอียดหรอกเพราะว่าบางครั้งอ๊อฟก็แค่ยื่นแผนที่ออฟไลน์ที่อ๊อฟปักหมุดเอาไว้ว่าอ๊อฟจะไปประมาณนี้เขาก็ไม่มีเวลาดูมากหรอกใช่ไหมยื่นแผนไปปุ๊บเขาก็เห็นคร่าวๆแล้วก็จบแล้วเพราะว่าบางทีเขาแค่อยากจะรู้ว่ามาอยู่ประเทศเขากี่วันแล้วก็พักที่ไหนบ้างเท่านั้นเองถ้าเกิดหากอยู่นานอย่างเช่นเกิน3 สัปดาห์ขึ้นไปอาจจะโดนถามเยอะขึ้นทำไมมานานน่ะทำงานอะไรถ้าเกิดเราไม่ได้โกหกก็ตอบตามความจริงก็อย่างเช่นออฟกับจีเนี่ยมาครั้งหนึ่งก็นานๆทั้งนั้นน่ะเขาก็เคยมีถามนะตอบปุ๊บก็จบไม่ได้สงสัยอะไรต่อมาอีกก็ what's your occupation ทำอาชีพอะไรเขาอาจจะอยากเช็คว่าทำงานอะไรมีรายได้มาจากไหนถ้าไม่ได้ทำงานก็บอกไม่ได้ทำแฟนส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนมีรูปหลักฐานการโอนเงินจากแฟนก็ยื่นให้ดูก็ได้ไม่ต้องโกหกคือหมายถึงว่าใครที่กังวลนะก็เตรียมหลักฐานกันไปคำถามถัดมาอันนี้อาจจะดูแปลกๆนะแต่ก็เคยโดนถามอยู่เหมือนกันนะhow much money do you have นำเงินมาเท่าไหร่แต่ถึงจะเป็นคำถามที่ดูแปลกๆแต่ว่าเวลาต่างชาติเขาเข้าไทยทางไทยเองเขาก็มีกฎเกณฑ์เรื่องว่าจะต้องมีเงินไม่ต่ำกว่าเท่านี้ในการมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นต่างชาติเนี่ยอาจจะโดนตม.ไทยถามทีนี้ก็คือหมายถึงว่าเราเนี่ยเอาเงินสดที่เป็นแบงก์เป็นธนบัตรติดตัวมาเท่าไหร่คำถามนี้ถ้าตอบเยอะเป็นแสนเลยก็ไม่ได้เพราะว่าปกติก็ไม่ควรจะนำเงินสดเนี่ยติดตัวเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วที่เขาถามอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะนะเพราะว่าบางประเทศมีกฎหมายจำกัดจำนวนเงินสดที่เข้าประเทศคือตอบเป็นเงินสกุลหลักสากลก็ได้ก็อย่างเช่น US ดอลลาร์หรือว่ายูโรหรือว่าปอนด์หรืออะไรเงี้ยแล้วแต่ประเทศที่เราไปสรุปว่าจุดประสงค์ของคำถามนี้ก็คือแค่เช็คว่าเราเอาเงินสดเนี่ยมาเกินเกณฑ์ที่ประเทศเขากำหนดหรือเปล่าคือไอ้เงินที่มันไม่ใช่เงินสดเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดหรอกพวกเงินในบัญชีทั้งหลายนะแต่ว่าที่เป็นเงินสดเป็นแบงก์ก็คือบางประเทศเขาจะมีข้อจำกัดตรงนี้แต่ถ้าถูกถามอีกว่ามีเงินในบัญชีเท่าไหร่มีบัตรเครดิตไหมเราแค่ตอบนะเราไม่ต้องไปโชว์เขานะยกเว้นเจ้าหน้าที่จะขอดูนะบางทีโอ้ควักออกมาบางทีเขาไม่ได้อยากจะดูขนาดนั้นอันนี้บางทีก็ถามมาคนเดียวเหรอถ้ามาหลายคนอย่างเช่นมากับครอบครัวก็ก่อนจะเข้าช่องตม.เนี่ยก็คือให้คนแรกสุดเลยที่ไปเนี่ยนะคนหลักเนี่ยให้บอกเขาเลยว่าเรามากี่คนก็แล้วก็ชี้ไปคนที่ยังต่อแถวอยู่คนที่มาด้วยกันนะเพราะว่าบางทีเขาถามแค่คนแรกคนเดียว
แล้วคนหลังๆเนี่ยรู้ว่ามาด้วยกันปุ๊บเขาก็ปั๊มให้ผ่านไปเลยไม่ได้ถามหรือถ้าเกิดว่าบางทีถ้ามากับเด็กนะก็ให้เด็กมายืนด้วยกันเลยเพื่อความสะดวกกรณีมาหลายคนคนอื่นจะได้ไม่ต้องโดนถามไงสุดท้ายละมีตั๋วเครื่องบินขาออกไหมคือตั๋วเครื่องบินเนี่ยบางทีอาจจะเป็นแค่ใบแสดงเที่ยวบินเฉยๆก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นของจริงนะหมายถึงว่ากรณีบางคนก็คงน้อยนะที่เพื่อนๆจะมาโดยที่ไม่ได้มีตั๋วกลับนะสมมุติว่าเกิดไม่มีขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยนะก็เป็นแค่ใบแสดงเที่ยวบินเฉยๆก็ได้แบบที่ยังไม่ได้จ่ายเงินอะไรเงี้ยคือบางคนที่ยังไม่มีเพราะว่าไม่แน่ใจจะกลับวันไหนใช่ไหมแบบประมาณว่าสามารถอยู่ได้นานๆอะไรอย่างนี้ก็อาจจะยังไม่แน่ใจถ้าใครมาไม่กี่วันก็คงต้องมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าตั๋วออกเนี่ยนะมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นตั๋วกลับไทยก็เป็นตั๋วที่ออกจากประเทศเขาเฉยๆฉะนั้นกรณีถ้ามันสุดวิสัยไม่มีจริงๆเนี่ยก็เขาอาจจะให้ออกจากแถวก่อนหรืออาจจะให้ไปรอในห้องซึ่งเราอาจจะเรียกว่าห้องเย็นเราก็รีบต่อเน็ตซื้อตั๋วเป็นตั๋วออกนอกประเทศเลยคือตั๋วเครื่องบินระยะสั้นไปประเทศไหนก็ได้ที่ออกนอกประเทศเขาก็ได้มันไม่ได้จำเป็นต้องว่าต้องเป็นตั๋วกลับไทยนะคือเขาแค่ต้องการให้เราออกนอกประเทศเห็นว่าเราจะมีการออกนอกประเทศเขาตามกำหนดการเท่านั้นเองทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับห้องเย็นกันนิดนึงหัวข้อเลยตรงนี้คือทัศนคติที่เสี่ยงต่อการถูกสงสัยก็พูดถึงห้องเย็นไงซึ่งเป็นคำเรียกเล่นๆของคนไทยแต่จริงๆแล้วคือมันเป็นพื้นที่ที่แยกจากหน้าเคาน์เตอร์คือหมายความว่ามันมีคนต่อแถวหลังจากเราอีกเยอะจะให้มายืนคุยกับเราแค่คนเดียวนานๆเนี่ยแล้วคนอื่นทำไงเขาต้องเชิญตัวออกไปก่อนหมายถึงว่าถ้าเราน่าสงสัยจริงๆนะเชิญตัวไปเพื่อให้เจ้าหน้าที่คนอื่นที่เขาไม่ได้มานั่งหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นคนที่ถามเราไงแต่ทีนี้น่ะบางคนอาจจะหงุดหงิดอีกว่าตมมีสิทธิ์อะไรมาถามจุกจิกจุกจิกใช่ไหมอย่างเช่นเรื่องเงินในบัญชีหรือมาขอดูเอกสารวุ่นวายคือเราทัศนคติไม่ดีกับตมซึ่งอย่างที่บอกตอนแรกไงเขาเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องโปรเทคประเทศเขาเองใช่ไหมฉะนั้นถ้าเราไปเผลอใส่อารมณ์โมโหถามคำตอบคำตอบแบบไม่เต็มใจตอบอะไรเงี้ยคือฉันเดินทางมาเยอะฉันเป็นใครรู้ไหมหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีปัญหาตามมาก็ได้คือเราเข้าใจว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาทำตามหน้าที่ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครขอวีซ่าเชงเก้นมาตอนผ่านแล้วเนี่ยเขาจะมีใบแนบมานะเขาบอกว่าถึงแม้จะมีวีซ่าแล้วก็ตามนะไม่ได้เป็นการการันตีว่าคุณจะได้เข้าประเทศของเขาเพราะว่าแผนกวีซ่าคือสถานทูตที่ตั้งอยู่ในไทยเนี่ยกับแผนกตรวจคนเข้าเมืองที่อยู่ประเทศนั้นเนี่ยมันเป็นคนละหน้าที่กันฉะนั้นเขาก็บอกว่าการจะได้เข้าประเทศหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองคือได้วีซ่าแล้วก็ต้องแล้วแต่เจ้าหน้าที่ตมว่าจะให้เข้าหรือเปล่าด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็ได้เข้านั่นแหละอย่างที่บอกมาจุดประสงค์ที่บริสุทธิ์ใจถูกต้องเนี่ยก็ได้เข้าอยู่แล้วแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับฉะนั้นอย่างที่บอกนะว่าส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ได้ถามแต่ก็มีถามนะมีบ้างคือเราก็ควรจะเตรียมตัวไว้บางทีเราแบบว่าเตรียมมาเยอะเลยไม่ได้ถามเลยเราก็แบบว่าวันหลังไม่เตรียมละแต่ตอนไม่เตรียมนี่แหละบางประเทศดันถามอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็เตรียมไว้ก่อนก็ดีนะยกเว้นใครบอกไม่กังวลหรืออะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นถ้าเราจะเตรียมเรากังวลเราอยากจะเตรียมตัวไว้ก่อนก็คือ1คือเรื่องของการตอบคำถาม2ก็คือเอกสารซึ่งถ้าใครบอกว่าภาษาอังกฤษไม่เป็นเลยไม่เก่งเลยก็เอกสารพวกนี้แหละที่จะช่วยเราอย่างเช่นใบประกันสุขภาพของวีซ่าเชงเก้นเขามีบังคับให้ซื้ออยู่แล้วถัดมาใบแสดงตั๋วเครื่องบินขาออกส่วนใหญ่คงจะมีอยู่แล้วแหละใช่ไหมตั๋วเราซื้อไปกลับก็ต้องมีตั๋วขาออกแต่ใครที่ไม่มีก็ใบแสดงตั๋วเครื่องบินขาออกแบบจองเฉยๆยังไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ถัดมาก็ boarding pass คือขึ้นเครื่องบินมาต้องได้ boarding pass อยู่แล้วหลังจากเราโหลดกระเป๋าก็คือไอ้กระดาษแผ่นยาวๆนั่นแหละก็อย่าเพิ่งทิ้งก็เก็บไว้โชว์ตมด้วยเพราะบางทีเขาถามคือถามหา boarding pass อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมีโชว์ให้เขาดูแล้วก็เอกสารราชการฉบับแปลหมายถึงว่าถ้าเรามีพวกใบทะเบียนสมรสมีสูติบัตรวงเล็บถ้าหมายถึงว่าถ้ามากับเด็กนะแล้วก็มีฉบับแปลใช่ไหมขอวีซ่ามาก็ส่วนใหญ่น่าจะต้องแปลอยู่แล้วแหละแล้วก็สำเนาที่เป็นภาษาไทยก็เอามาด้วยคือควรจะเป็นแบบกระดาษแล้วที่เหลือก็เอกสารตามจุดประสงค์ของวีซ่าที่เรามาอย่างเช่นถ้าเรามาเยี่ยมเยียนก็มีเตรียมพวกจดหมายเชิญที่มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผู้เชิญพร้อมระบุความสัมพันธ์ก็ถ้าขอวีซ่ามาแล้วก็มันต้องมีอยู่แล้วแหละใช่ไหมถ้าเกิดเรามีรูปคู่ก็โชว์เลยแล้วก็ย้ำให้ผู้เชิญเนี่ยเปิดโทรศัพท์รอไว้ด้วยเผื่อตมเขาโทรหาส่วนกรณีมาเที่ยวก็นี่เลยใบจองโรงแรมซึ่งถ้ามาเที่ยวจริงมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมใบจองที่พักที่มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของโรงแรมหรือสถานที่พักเอาแค่วันแรกๆนะเขาไม่ได้ดูหมดหรอกก็จบแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามที่สงสัยนะครับเกี่ยวกับการผ่านตมเนี่ยยังค้างคาใจอะไรอยู่ก็คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลยหรือ
ใครอยากจะแชร์ประสบการณ์ว่าตัวเองนี่ตอนผ่านตม.เคยเจออะไรบ้างนะก็เล่าให้ฟังกันได้แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเกี่ยวกับวิธีขอวีซ่าก็ดูได้ใน gonoguide.com/visa ลิงก์ตามหน้าจอหรือที่ใต้วิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ